เข้ากลุ่มใหญ่อาบูดาบีไซคลิงทีมยอดอาบูดาบีทีมใหม่แล้วมนุษย์จิ๋วเยอะเลยกลุ่มนำมาเหลือ5 คนแล้วกลุ่มนำแตกมาเหลือ5 คนแล้วกลุ่มนำเหลือ4 แล้ว